ทียบกันชัดๆประเทศไทยเคยหลงกลสหรัฐเหมือนยูเครนก่อนไหวตัวทันกรุงเทพจึงรอดปลอดภัยจากสงครามดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์นักวิชาการชื่อดังได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ส่วนตัวเทียบครั้งประเทศไทยเคยเกือบเกิดสงครามแบบยูเครนรวมถึงความเป็นมิตรแท้กับจีนและการหักหลังของสหรัฐโดยมีรายละเอียดว่าที่มาของสงครามสั่งสอนน้ำไกลดับไฟใกล้ไม่ได้ไทยก็เคยพลาดเหมือนเซเลนสกี้และยูเครนครั้งหนึ่งไทยเคยเหมือนยูเครนคือเอียงไปทางอเมริกามากเหลือเกินยอมให้อเมริกามาตั้งฐานทัพสหรัฐอเมริกาในประเทศไทยเกิดลูก GI เข้านอกนาจำนวนมากมายและเราเป็นฐานบินให้อเมริกันไปทิ้งระเบิดและทิ้งสารเคมีฝนเหลืองในลาวเวียดนามกัมพูชาแต่สุดท้ายเวียดกงก็มุดดินสู้อย่างแข็งแกร่งสุดท้ายนั้นเวียดนามใต้ก็แตกอเมริกันพ่ายแพ้สงครามเวียดนามอย่างกระเจิดกระเจิงกองทัพคอมมิวนิสต์เวียดนามก็ฮึกเหิมมากจะบุกไทยบ่ายหน้าไปขอให้อเมริกามหามิตรให้ช่วยอเมริกาก็ไม่มีปัญญาช่วยน้ำไกลดับไฟใกล้ไม่ได้เลยสุดท้ายคุณชายคึกฤทธิ์บ่ายหน้าไปขอความช่วยเหลือจากจีนพบท่านประธานเหมาและทำให้เกิดสงครามสั่งสอนเวียดนามก็ไม่กล้าห้าวเป้งมาบุกไทยอีกเลยในเวลานั้นหากไม่มีสงครามสั่งสอนเพียงเวลาไม่ถึงสัปดาห์กรุงเทพก็จะถูกกองทัพเวียดนามกรีธาทัพเข้ามายึดอย่างแน่นอนดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์จะขอพูดในฐานะที่มีประสบการณ์ตรงได้ยินเรื่องนี้มาจากปากของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทย์เมื่อครั้งที่ท่านมาเยือนประเทศอังกฤษหลังจากลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วครั้งนั้นพวกเราเชิญท่านมาพูดที่สามัคคีสมาคมโดยมีท่านทูตแผนวรรณเมธีซึ่งเป็นทูตไทยในขณะนั้นมากับท่านด้วยท่านคึกฤทธิ์บอกว่าอเมริกันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยแม้แต่อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทิ้งไว้เราขอก็ไม่ให้เราซื้อก็ไม่ขายปล่อยให้พังไปเองท่านคึกฤทธิ์บอกว่าอเมริกันเป็นเพื่อนที่เลวที่สุดนั่นคือเหตุผลที่ท่านคึกฤทธิ์ต้องไปประเทศจีนถ้าอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ผมจะเล่าให้ฟังครับเรื่องมีอยู่ว่าที่ประเทศอังกฤษในกรุงลอนดอนมีสมาคมเก่าแก่ชื่อสามัคคีสมาคมเป็นสมาคมที่รัชกาลที่ 6เป็นผู้ก่อตั้งขึ้นตอนสมัยที่ท่านเป็นนักเรียนที่ประเทศอังกฤษก็เลยกลายเป็นสมาคมคนไทยและนักเรียนไทยที่เก่าแก่ที่สุดนักเรียนไทยที่อังกฤษส่วนใหญ่จะเป็นสมาชิกของสมาคมนี้ยิ่งในอดีตแล้วนักเรียนที่มาจากระบบกพ.ทุกคนจะต้องเป็นสมาชิกสมาคมนี้เมื่อหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทย์มาเยือนอังกฤษพวกเราทุกคนก็เชิญท่านมาที่สมาคมเพื่อที่จะคุยกันในฐานะที่ท่านเคยเป็นอดีตสมาชิกของสมาคมมาก่อนในระหว่างที่คุยกันในวันนั้นมีคนมาฟังกันเป็นจำนวนมากเต็มห้องสมุดของสามัคคีสมาคมเลยแล้วก็ยังล้นออกมาข้างนอกอีกในข้อสนทนามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราถามท่านว่าทำไมท่านจึงตัดสินใจไปเยือนจีนท่านก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อท่านได้ขึ้นมาเป็นนายกเวียดนามบุกประชิดเขตแดนของเราทุกด้านท่านดูแล้วเราไม่มีทางออกไม่มีทางเลือกนอกจากจะขอร้องจีนให้ช่วยในเรื่องนี้ในตอนแรกท่านเรียกแม่ทัพนายกองทั้งหมดและถามว่าถ้าเวียดนามบุกนี่เราจะรับมือได้นานเท่าไหร่แม่ทัพนายกองพูดอย่างกวนๆว่าได้แค่7 วันท่านตกใจมากอะไรยุทโธปกรณ์ที่เรามีทั้งหมดเนี่ยนะรับมือได้แค่7 วันและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่อเมริกาทิ้งไว้นี่ท่านก็ทำหนังสือไปขอจากรัฐบาลอเมริกันเพื่อใช้ป้องกันตัวก็ได้รับการปฏิเสธขอซื้อก็ไม่ขายแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันพังตามธรรมชาติของมันท่านจึงพูดในวงสนทนาว่าอเมริกันเป็นเพื่อนที่ใช้ไม่ได้เลยคบไม่ได้พวกนี้ท่านจึงเรียกท่านทูตแผนวรรณเมธีให้เข้ามาแล้วท่านพูดกับท่านแผนว่าเราเห็นจะต้องไปเยือนจีนกันละเพราะไม่เห็นทางออกอย่างอื่นท่านทูตแผนตอนนั้นจึงจัดเจ้าหน้าที่กรุยทางที่จะไปเยือนจีนการไปเยือนจีนในสมัยนั้นต้องผ่านทางฮ่องกงเมื่อไปถึงฮ่องกงแล้วนักข่าวต่างประเทศก็รุมถามกันว่า
ท่านจะไปเมืองจีนทำไมเพราะทั้งที่รู้ว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนเป็นตัวสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยให้ทำการก่อการร้ายอยู่ในขณะนั้นท่านเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเราหน้าแตกเพราะต้องบากหน้าเพราะต้องไปพึ่งเขาแต่จะพูดตรงๆมันก็เสียเหลี่ยมท่านจึงบอกไปว่าผมเป็นตัวแทนของรัฐบาลไทยไปเจริญสัมพันธไมตรีกับรัฐบาลจีนส่วนเรื่องพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนั้นนั่นเป็นเรื่องของพรรคไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเราเป็นตัวแทนของรัฐบาลไม่เกี่ยวกับพรรคทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนก็คือรัฐบาลจีนแต่ก็ต้องขายผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนเมื่อไปถึงที่ประเทศจีนเขาก็ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้พบกับท่านประธานเหมาหรือเปล่าเพราะท่านประธานนั้นแก่มากแล้วในวันต่อมาหลังจากที่ไปเยี่ยมตามสถานที่ต่างๆก็มีหนังสือด่วนมาว่าประธานเหมาเปิดให้เข้าพบได้ประมาณ20นาทีทุกคนต่างตื่นเต้นเพราะเป็นเวลาที่สำคัญที่จะได้พบเมื่อไปถึงท่านคึกฤทธิ์กลับพบว่าท่านประธานเหมาถึงแม้ว่าแก่ชรามากแล้วแต่ก็รู้เรื่องทุกอย่างทะลุปลุกโปร่งท่านประธานเหมาเข้ามากอดท่านคึกฤทธิ์แล้วบอกว่าไอ้หนูเอ็งตอบคำถามนักข่าวได้ดีมากพร้อมกับตบหลังตบไหล่อย่างเป็นกันเองท่านคึกฤทธิ์ได้คุยสนทนากับท่านเหมาอยู่ถึง 2-3 ชั่วโมงทั้งที่เป้าหมายกำหนดการแค่20นาทีในช่วงระหว่างนั้นท่านก็ขอท่านเหมาว่าขอให้ช่วยบอกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยให้ยุติปฏิบัติการรุนแรงแต่ท่านเหมาบอกว่าเราสั่งเขาอย่างนั้นไม่ได้แต่ที่เราจะทำได้ก็คือหยุดส่งอาวุธและเสบียงเรื่องนี้ท่านรับปากส่วนเรื่องของเวียดนามนั้นท่านบอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจีนจะจัดการเองทั้งหมดนี้ได้ยินจากปากของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทย์และผมก็ไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ในห้องสมุดนั้นมีคนอีกหลายคนล้นออกมาจนนอกห้องสมุดเลยรวมทั้งท่านทูตแผนวรรณเมธีซึ่งเป็นทูตไทยประจำประเทศอังกฤษในขณะนั้นและเป็นคนที่กลุยทางให้ท่านคึกฤทธิ์ไปเยือนจีนครั้งนั้นทำให้เราเข้าใจว่าไม่ว่าอย่างไรจีนก็ยังเป็นเพื่อนเพราะเชื้อสายที่ติดต่อกันมาหลายชั่วอายุคนแต่อเมริกานั้นไม่ใช่เลยถ้าไม่มีผลประโยชน์เขาจะไม่เข้ามาเขาใช้เราเป็นฐานทัพไปโจมตีเพื่อนบ้านของเราแต่ถึงเวลาถอยมันทิ้งเราเลยไม่ช่วยแม้แต่อาวุธนี่คือเรื่องทั้งหมดที่ผมจำได้จนถึงทุกวันนี้ท่านทูตแผนหลังจากเกษียณท่านได้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภากาชาดไทยน้ำไกลดับไฟใกล้ไม่ได้วลีนี้เป็นเรื่องจริงอย่างยิ่งแต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นก่อนที่เราจะขอให้ใครมาช่วยเราต้องช่วยตัวเองก่อนเป็นสำคัญเตรียมกองทัพให้พร้อมทำเศรษฐกิจให้เข้มแข็งยกระดับการศึกษาของประชาชนเมื่อทำได้ก็จะเกิดความเจริญต่อประเทศชาติของเราอย่างมั่นคงลดการโกงกินกอบโกยของผู้มีอำนาจในประเทศปราบคอร์รัปชันให้เด็ดขาดประชาชนทุกคนในชาติร่วมกันพัฒนาชาติเราให้สมบูรณ์ภายใต้พระบรมโพธิสมภารมิตรประเทศทั้งหลายที่เรามีนั้นมองง่ายๆว่าถ้าประเทศนั้นๆไม่มีผลประโยชน์จากเราเขาก็ช่วยด้วยความไม่เต็มใจหรอกหรืออาจจะไม่ช่วยเลยนอกจากบ้านพี่เมืองน้องอย่างประเทศจีนแล้วมีประวัติศาสตร์ที่จีนได้ช่วยเราหลายเรื่องแต่โดยทั่วๆกันมีวลีที่ว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรขอให้ไทยจงเป็นไทยตราบชั่วกาลปวสาน